สวัสดีค่ะขอต้อนรับเพื่อนซีและกัลยาณมิตรมดงานทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลเชิงสถิติของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีครับ วันนี้เรามีภารกิจชิ้นใหญ่รออยู่ครับ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเจาะลึกถึงโครงสร้างงบการเงินเลย ใช่ค่ะ คือเวลาเราเดินเข้าร้านสะดวกซื้อในช่วงเช้าๆที่แบบเร่งรีบหน่อย แล้วหยิบแซนด์วิชอบร้อนขึ้นมาสักชิ้น ภาพที่เราเห็นมันคือความสะดวกสบายใช่ไหมคะ รสชาติก็คุ้นเคย ทุกอย่างดูเรียบง่ายเหมือนถูกจัดวางไว้แล้ว แต่เบื้องหลังความเรียบง่ายบนชั้นวางสินค้าพวกนั้นมันคือระบบวิศวกรรมทางอาหารและเครื่องจักรทำเงินที่มีความแม่นยำสูงมากนะครับ อ่าฮะ ความแม่นยำที่ว่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการอบขนมปังให้สุกพอดีนะคะ แต่ทีมงานมองว่ามันครอบคลุมตั้งแต่การคุมต้นทุนวัตถุดิบ การผลิตไปจนถึงระบบโลจิสติกเลย ถูกต้องครับ คือต้องกระจายสินค้าหลักล้านชิ้นให้ถึงมือผู้บริโภคแบบวันต่อวัน โดยที่แทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเลย ซึ่งถ้าเราถอดหมวกผู้บริโภคออกนะคะแล้วมองผ่านเลนส์ของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก เราจะเห็นเลยว่านี่คือโครงสร้างธุรกิจที่ซ่อนตัวเลขทางการเงินไว้อย่างน่าสนใจมาก ใช่ครับ และบริษัทที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่ก็คือบริษัท NSL Foods จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น NSL นั่นเองครับ ค่ะ วันนี้ทีมงานเลยจะพาเพื่อนซีและกัลยาณมิตรมดงานทุกท่าน มาชำแหละพิมพ์เขียว NSL หุ้นคู่หูร้านสะดวกซื้อตุนเสบียงกำลังผลิตล้านชิ้นต่อวัน กันแบบเจาะลึกทะลุตัวเลขงบการเงินกันไปเลยค่ะ ถ้าเราจะเข้าใจโครงสร้างของบริษัทนี้จริงๆ เราต้องเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่าป้อมปราการทางรายได้หรือ revenue mode กันก่อนเลยครับ ป้อมปราการที่ว่านี้มันแข็งแกร่งยังไงคะ คือฐานที่แข็งแกร่งที่สุดของ NSL ก็คือการที่เขาเป็น exclusive OEM ให้กับร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ในกลุ่มสินค้าแซนด์วิชและเบเกอรี่อบร้อนครับ ทีมงานขอหยุดตรงคำว่า exclusive OEM ก่อนเลยค่ะ เพราะเชื่อว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันก็แค่การรับจ้างสินค้าทั่วไปหรือเปล่าใครๆก็ทำได้ หลายคนคิดแบบนั้นครับ ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยในมุมของการวิเคราะห์ธุรกิจคำว่า exclusive ตรงนี้ มันสร้างป้อมประกันหรือว่าค้ำประกันรายได้ให้บริษัทได้อย่างไรบ้างคะ คือเป็นจุดที่ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนเลยครับคำว่า exclusive OEM ในสัญญานี้ หมายความว่าตราบใดที่ NSL สามารถผลิตสินค้าได้ตามมาตรฐาน ทาง 7-Eleven ก็จะไม่นำแซนด์วิชอบร้อนหรือเบเกอรี่แบรนด์อื่นที่ชนกับลายผลิตของ NSL มาวางขายทับซ้อนบนชั้นวางนั้นเลยครับ โอ้โห แปลว่าได้พื้นที่ตรงนั้นไปเลย ใช่ครับ พูดง่ายๆคือ NSL ได้สิทธิกินรวบพื้นที่บนหน้าเชลฟ์นั้นแต่เพียงผู้เดียวเลย โดยที่เขาไม่ต้องไปเสี่ยงงบการตลาดเพื่อต่อสู้กับคู่แข่งรายอื่นเลยครับ อ๋อ คือต่อให้มีบริษัทอื่นทำแซนด์วิชออกมาแข่ง เขาก็เจาะเข้าพื้นที่หน้าเชลฟ์ตรงนี้ไม่ได้เลย แต่อย่างนี้นะคะ การพึ่งพารายได้หลักจากพันธมิตรรายเดียวเนี่ย แม้สัญญาจะแข็งแกร่งแค่ไหน ทีมงานมองว่ามันก็อาจจะมีจุดอ่อนซ่อนอยู่นะคะ ทีมงานหมายถึงในแง่ของการขยายตัวใช่ไหมครับ ตัว7-Eleven ไม่สามารถเปิดสาขาใหม่ได้แบบปีละ700 สาขาเหมือนอดีตแล้ว เพดานการเติบโตของ NSL จะไม่ถูกปิดตายตามไปด้วยหรอคะ เป็นการตั้งคำถามที่มองเห็นความเสี่ยงเชิงโครงสร้างได้เฉียบขาดมากครับ คือถ้าเรามองแค่จำนวนสาขาอย่างเดียว มันมีโอกาสชนเพดานได้จริงๆครับ ค่ะ แล้วทางบริษัทเขามีกลไกลดความเสี่ยงตรงนี้ยังไงคะ ถ้าเราไปกางสถิติฐานกำลังการผลิตปัจจุบันของ NSL ดูก่อนนะครับ จะพบว่าตอนนี้พวกเขามีพื้นที่โรงงานรวมกว่า 34,200 ตารางเมตร ครอบคลุมทั้งที่นนทบุรีและอมตะซิตี้ชลบุรีเลย พื้นที่ใหญ่มากนะคะ ใช่ครับ ขีดความสามารถผลิตขั้นพื้นฐานตอนนี้ปาเข้าไปสูงกว่า 1.2 ล้านชิ้นต่อวันแล้วครับ ซึ่งตัวเลข 1.2 ล้านชิ้นนี้แหละ ที่ทำหน้าที่เป็นเบาะรองรับ คอยช่วยกระจายและป้องกันความเสี่ยงให้กระแสเงินสดมันสม่ำเสมอ คือรายได้มันจะเติบโตล้อไปกับการขยายสาขาได้อย่างมีเสถียรภาพอยู่แล้ว ถูกต้องครับ แต่เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องการอิ่มตัวของสาขาใหม่ สิ่งที่ NSL ทำก็คือการใช้กลยุทธ์ขยายฐานประชากรลูกค้าเดิมแทนครับ ขยายฐานลูกค้าโดยที่ยังขายอยู่ในสาขาเดิมอันนี้ทำยังไงคะ กลยุทธ์ที่ชัดเจนที่สุดในช่วงที่ผ่านมาคือการผลักดันมาตรฐานสินค้าฮาลาลครับ คือเขาเอาเครื่องหมายฮาลาลเข้าไปในกลุ่มแซนด์วิชพร้อมทานทุกรายการเลย การทำแบบนี้ต้องรื้อสายพันธุ์การผลิตใหม่หมดเลยเหรอคะ ไม่จำเป็นต้องรื้อเลยครับ มันแค่เป็นการปรับกระบวนการแล้วก็คัดกรองแหล่งวัตถุดิบให้ถูกต้องตามหลักศาสนาเท่านั้นเอง
เข้าใจละผลลัพธ์ก็คือสินค้าตัวเดิมในร้านเดิมนี่แหละแต่สามารถเจาะเข้าสู่กลุ่มลูกค้าชาวมุสลิมได้ทันทีใช่ครับซึ่งฐานประชากรกลุ่มนี้มีขนาดใหญ่และมีกำลังซื้อสูงมากนี่คือการเพิ่มยอดขายต่อสาขาเดิมหรือที่เรียกกันว่า same store sales growth โดยไม่ต้องรอให้เปิดร้านสาขาใหม่เลยครับโหเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากค่ะคือใช้เครื่องจักรเดิมที่ปั๊มได้วันละ 1.2 ล้านชิ้นมารีดเค้นประสิทธิภาพเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายใหม่เป็นการรักษาเสถียรภาพของกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งจริงๆครับแต่ว่าพอฐานรายได้มั่นคงกระแสเงินสดพร้อมแล้วสเต็ปต่อไปของเขาก็น่าจับตาไม่แพ้กันเลยนะครับใช่ค่ะสิ่งที่ทีมงานเห็นจากการกางพิกัดแนวรับแนวต้าน NSL ดักทางโรงงานใหม่800ล้านเร่งกำลังผลิต3เท่ามันคือแผนการทุ่มงบลงทุนระดับมหาศาลเลยนะคะเรื่องงบ800ล้านนี่เป็นไฮไลท์ของเฟสการเติบโตนี้เลยครับตรงนี้ล่ะค่ะที่ทีมงานมีข้อสงสัยคือการก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ภายใต้โครงการร่วมที่ชื่อว่า NSL Integration ที่จังหวัดชลบุรีท่ามกลางความผันผวนของต้นทุนวัตถุดิบและเศรษฐกิจแบบนี้การทุ่มเงิน800ล้านบาทมันจะไม่กลายเป็นภาระค่าเสื่อมราคาที่มากัดกินกำไรสุทธิของบริษัทหรอคะคือการขยายขนาดโรงงานไม่ได้แปลว่าจะรับประกันกำไรเสมอไปนะคะเป็นความกังวลที่ถูกต้องตามหลักการวิเคราะห์งบลงทุนเลยครับหรือที่นักวิเคราะห์ดูค่า Capex นั่นแหละครับใช่ค่ะงบลงทุนก้อนใหญ่มันตามมาด้วยค่าเสื่อมแน่ๆจริงครับการทุ่มงบ800ล้านบาทย่อมตามมาด้วยภาระค่าเสื่อมราคาอย่างเลี่ยงไม่ได้แต่สาเหตุที่บริษัทกล้าตัดสินใจเดินหมากนี้เพราะพวกเขามองเห็นขีดจำกัดของกำลังผลิตปัจจุบันครับหมายความว่าของเดิม 1.2 ล้านชิ้นมันกำลังจะเต็มงั้นหรอคะใช่ครับโรงงานใหม่นี้ซึ่งเฟสแรกคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงกลางปีงบประมาณนี้เลยจะเข้ามาทำหน้าที่สำคัญมากๆคือปั๊มกำลังการผลิตเฉพาะสินค้ากลุ่มแซนด์วิชอบร้อนเพิ่มขึ้นถึง3เท่าเลยครับโอ้โห3เท่าเลยดันขีดความสามารถรวมไปสู่ระดับไหนคะเนี่ยขยับไปสู่ระดับ 1.4 ล้านชิ้นต่อวันเลยครับซึ่งตัวเลขนี้จะช่วยปลดล็อกเพดานข้อจำกัดเดิมและสามารถรองรับฐานลูกค้าหลักไปได้อีกอย่างน้อย 5-6 ปีข้างหน้าอย่างสบายๆครับโอเคค่ะการเพิ่มกำลังผลิต3เท่าสำหรับแบรนด์หลักเพื่อรองรับดีมานด์ที่รออยู่แล้วอันนี้มันช่วยการันตียอดขายได้ในแง่ของปริมาณแต่เรื่องอัตรากำไรหรือมาร์จิ้นล่ะคะเป็นคำถามที่ดีมากครับคือสมมุติว่าราคาแป้งสาลีที่เป็นวัตถุดิบหลักของขนมปังมันพุ่งขึ้นต้นทุนมันก็จะกดดันกำไรขั้นต้นอยู่ดีโรงงานใหม่ที่ว่านี้มันมีกลไกอะไรที่จะมาแก้เกมตรงนี้ค่ะนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดเลยโรงงานใหม่แห่งนี้เขาไม่ได้สร้างมาเพื่อเน้นแค่วอลลุ่มผลิตแซนด์วิชอย่างเดียวครับแล้วเขาจะผลิตอะไรเพิ่มคะมันถูกวางบทบาทให้เป็นตัวเร่งอัตรากำไรหรือ Margin Catalyst อย่างแท้จริงเลยครับโดยเขาจะใช้พื้นที่นี้เป็นฐานการผลิตสินค้าส่งออกและกลุ่มนวัตกรรมอาหารครับนวัตกรรมอาหารเช่นอะไรบ้างคะก็อย่างเช่นกลุ่มขนมหวานอาหารแช่แข็งและตัวที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยคือข้าวแท่งพร้อมทานหรือ ready to eat rice bars ครับข้าวแท่งพร้อมทานทีมงานขอให้ขยายความกลไกตรงนี้หน่อยค่ะทำไมกลุ่มสินค้าพวกนี้ถึงให้อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ที่สูงกว่าแซนด์วิชปกติได้คะมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในโครงสร้างต้นทุนถ้าเราถอดรหัสโครงสร้างต้นทุนออกมาดูนะครับแซนด์วิชปกติเราต้องใช้แป้งสาลีซึ่งเป็นสินค้านำเข้าต้นทุนมันจึงผูกติดกับราคาตลาดโลกที่มีความผันผวนสูงมากจริงด้วยค่ะแถมอายุการเก็บรักษาของแซนด์วิชสดบนชั้นวางก็สั้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้นทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนความสูญเสียจากสินค้าหมดอายุที่กดทับตัวกำไรอยู่ตลอดครับพอหมดอายุก็ต้องทิ้งเป็นต้นทุนศูนย์เปล่าถูกต้องครับแต่พอเปลี่ยนมาเป็นข้าวแท่งพร้อมทานวัตถุดิบหลักมันคือข้าวไทยครับซึ่งหาได้ง่ายในประเทศต้นทุนถูกกว่าควบคุมราคาได้ง่ายกว่ามากแบบนี้เองและที่สำคัญเมื่อมันอยู่ในรูปแบบอาหารแช่แข็งอายุการเก็บรักษาก็จะยาวนานขึ้นเป็นหลากหลายเดือนเลยต้นทุนของเสียตรงนี้ก็แทบจะกลายเป็นศูนย์ไปเลยครับโหเพราะอธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะกลไกมันคือการเปลี่ยนวัตถุดิบหลักมาใช้ของโลคอลที่ต้นทุนต่ำกว่าแถมยังยืดอายุสินค้าให้ยาวขึ้นขยะอาหารลดโลอัตรากำไรขั้นต้นมันถึงเปิดกว้างขึ้นใช่ครับยิ่งพอเอาสายพานการผลิตอัตโนมัติมาใช้ในโรงงานใหม่เนี่ยต้นทุนต่อหน่วยมันก็ยิ่งถูกลงไปอีกถ้างั้นนอกจากการขายในประเทศแล้วสินค้าที่เก็บได้นานขึ้นแบบนี้มันก็ส่งออกได้ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมคะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
บริษัทย่อยที่ชื่อ NSL Intertrade เขาก็รุกหนักในเรื่องนี้ ปัจจุบันเขาส่งออกสินค้าแปรรูปการเกษตรไปกว่า 15 ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ แบบนี้คือยุทธศาสตร์การกระจายความเสี่ยงที่ชัดเจนเลยนะคะ โครงสร้างรายได้จะได้ไม่ต้องผูกติดอยู่แค่กับร้านสะดวกซื้อในประเทศเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ใช่เลยครับ เท่ากับว่าเงินลงทุน 800 ล้านบาทนี้ มันไม่ใช่แค่การขยายครัวให้ใหญ่ขึ้น แต่กำลังสร้างครัวระดับพรีเมียม เพื่อเปลี่ยนเครื่องยนต์ธุรกิจไปสู่โมเดลที่มาร์จิ้นสูง และทนทานต่อความเสี่ยงมากขึ้นครับ ค่ะ ทีนี้พอภาพรวมปัจจัยพื้นฐานมันเคลียร์ขนาดนี้ สิ่งที่ทีมงานอยากรู้ต่อก็คือ ตลาดการลงทุนเขามองเรื่องนี้ยังไง เรามาชำแหละอัตราความถูกแพง NLSL ส่องเป้าสถาบัน 30 บาท บนมุมมองเชียร์ซื้อ 100% กันเลยดีกว่าค่ะ ได้เลยครับ เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากในการเจาะข้อมูลจากบทวิเคราะห์ หรือว่า IAA Consensus ครับ เพราะสถิติล่าสุดเลยโบรกเกอร์ชั้นนำทั้ง 5 แห่งที่ติดตามหุ้นตัวนี้ ให้คำแนะนำซื้อเต็ม 100% หรือ buy 100% เลยครับ ทีมงานขอตั้งข้อสังเกตแทนกัลยาณมิตรมดงานเลยนะคะ การที่สถาบันทั้ง 5 สำนัก มีมติเอกฉันท์แบบไร้เสียงแตก ให้คำแนะนำซื้อแบบ 100% มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ไม่บ่อยเลยครับ ถือว่าแปลกมากในตลาดที่ผันผวนแบบนี้ ใช่ไหมคะ เขามองเห็นอะไรที่นักลงทุนทั่วไปบนกระดานอาจจะยังไม่เห็นคะ หรือว่าเขามีตัวเลขสมมุติฐานอะไรมารองรับ สิ่งที่สถาบันมองเห็นตรงกันคือ ความแข็งแกร่งของรายได้ฐานรากที่ชัดเจนครับ ผสมกับศักยภาพการเติบโต หรือ potential growth จากโรงงานใหม่ 800 ล้านบาทนี่แหละครับ พวกเขานำการเพิ่มขึ้นของกำไรขั้นต้นจากนวัตกรรมอาหาร เข้าไปประเมินมูลค่ารวมไว้ในโมเดลล่วงหน้าแล้วค่ะ เพื่อให้เพื่อนซีเห็นภาพชัดเจนนะครับ ทีมงานขอกางสถิติตัวเลขรายโบรกเกอร์แบบไล่เรียงเพื่อความแม่นยำกันเลยค่ะ เชิญค่ะ เริ่มจากกลุ่มแรกนำโดย UOBK เฮียนยูนต้าและ Trinity ทั้ง 3 ค่ายนี้ประเมินทิศทางกำไรสุทธิเอาไว้ใกล้เคียงกันมากค่ะ คืออยู่แถวๆ648ถึง650 ล้านบาท ตัวเลขกลมๆก็ราวๆนั้นค่ะ ค่ะ คิดเป็นกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ประมาณ 2.16 ถึง 2.17 บาท พร้อมเคาะราคาเป้าหมายสูงสุดเอาไว้ที่ 30 บาทท้วนเลยค่ะ สอดรับกับทาง Financial Cyrus ที่วางเป้าหมายไว้ 27 บาท และ Tisco ที่ให้ราคาเป้าหมายไว้ 25 บาท 50 ค่ะ ซึ่งเมื่อเรานำสมมติฐานของทั้ง 5 สถาบันมารวมกัน ดันค่าเฉลี่ยของสมาคม หรือ IAA Consensus Target มายืนอยู่ที่ระดับ 28.50 บาทครับ โดยคำนวณบนฐานสมมติฐานกำไรสุทธิเฉลี่ยรวมที่ 637.66 ล้านบาทครับ แต่จุดที่น่าสังเกตมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าราคาเป้าหมายเฉลี่ยของสถาบันมองไปถึง 28.50 บาท แต่ราคาบนกระดานปัจจุบันมันยังวิ่งอยู่แถวๆ 22.40 บาท มันชี้ให้เห็นถึงส่วนต่างราคาที่ยังเปิดกว้างอยู่พอสมควรเลย ครับ Upside Gap ยังกว้างมากจริง คำถามคือทำไมตลาดยังไม่ให้มูลค่าหุ้นไปแตะตรงนั้นค่ะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ราคายังมีช่องว่างขนาดนี้ ๆ เรื่องนี้มันสะท้อนกลไกจิตวิทยาของตลาดหุ้นได้ดีเลยครับ นักลงทุนทั่วไปอาจจะกำลังอยู่ในโหมดที่เรียกว่ารอดูบทพิสูจน์ก่อนครับ หมายความว่าตลาดอยากเห็นตัวเลขจริงก่อนใช่ไหมคะ ใช่ครับ คือสถาบันอาจจะเชื่อในโมเดลที่คำนวณมาแล้ว แต่ตลาดจริงต้องการเห็นว่าเมื่อโรงงานใหม่เริ่มเดินสายพานการผลิตในเฟสแรกปุ๊บ ตัวเลขกำไรขั้นต้น มันจะดีดตัวขึ้นตามเป้าหมายจริงหรือเปล่า ถ้างบการเงินในไตรมาสถัดๆไปออกมา แล้วพิสูจน์ได้ว่ามาจิ้นสูงขึ้นจริง เมื่อนั้นแหละครับ ตลาดถึงจะยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อลดช่องว่างราคาลงไป อ๋อ แปลว่าราคา 22 บาท 40 สตางค์บนกระดานตอนนี้ อาจจะกำลังสะท้อนแค่ฐานรายได้หลักที่ 1.2 ล้านชิ้นต่อวัน แต่ยังไม่ได้บวกเอาความคาดหวังหรือ valuation ของโรงงานใหม่ก้อน 800 ล้านบาทเข้าไปเต็มจำนวน ถูกต้องครับ มันคือโอกาสที่กำลังรอการประเมินมูลค่าเข้าไปในราคาหุ้นครับ ฟังดูเหมือนจะเป็นโอกาสที่น่าสนใจนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางโอกาสย่อมมีความเสี่ยงเสมอ แม้สถาบันจะเชียร์ซื้อ 100% แต่ทีมงานต้องขอเน้นย้ำข้อคิดสำคัญเลยค่ะ นั่นคือการคุมวินัยเพื่อจำกัดความเสี่ยงขาลง ใช่ครับ downside risk เป็นเรื่องที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาด หมายโดยไม่ดูหน้าตักเงินสดของตัวเองนะคะ เพราะเพื่อไม่ให้ผู้ลงทุนเดินไปติดดอย เราต้องมีวิธีประเมินที่ดีกว่านั้นค่ะ เป็นกรอบวินัยการลงทุนที่ทีมงานย้ำเสมอครับ แนะนำให้ใช้อัตราความถูกแพงของสถิติ ผสมผสานกับ
กรอบป้องกันเงินปันผลที่เหมาะสม มาใช้ประเมินร่วมกับการคำนวณหน้าตักเงินสดของตัวเองเสมอครับ ถ้าราคาหุ้นแกว่งตัวแต่บริษัทมีกระแสเงินสดแข็งแกร่งพอจ่ายปันผลสม่ำเสมอ มันก็จะช่วยค้ำจุนพอร์ตเราได้ ถูกต้องเลยครับ ต้องคำนวณและหาจุดคุ้มทุนไว้เสมอ เยี่ยมเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้นะคะ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากกัลยาณมิตรมดงานหลังบ้านทุกท่าน ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นเสบียงสำคัญที่ค้ำหลังบ้านให้มีกำลังสกัดคัดกรองข้อมูลสถิติตัวเลขจริงมาเสิร์ฟวันต่อวันค่ะ และสำหรับกัลยาณมิตรมดงานท่านใดที่กำลังวางแผนจัดการพอร์ต แล้วอยากได้ข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน ราคาเป้าหมายสถาบัน หรือกรอบแนวรับแนวต้านของหุ้นตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ชื่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยจัดทำข้อมูลมาเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ กลับไปที่ภาพของการซื้อแซนด์วิชในตอนต้นนะคะ วันนี้เราได้เห็นฟันเฟืองทางการเงินและกลไกการรีดอัตรากำไรที่ซ่อนอยู่หลังชั้นวางสินค้าอย่างทะลุปลุกโปร่งแล้วคำถามส่งท้ายจากทีมงานที่อยากฝากไว้ก็คือหลังจากผ่าสถิติพอร์ตแซนด์วิชอบร้อนปะทะแผนโรงงานใหม่800 ล้านของ SNLP ไปแล้วเพื่อนซีคิดว่าราคากระดานตรงนี้ปลอดภัยพ่วงกรอบป้องกันปันผลที่คุ้มค่าแล้วหรือยังหรือคิดว่าควรรอรับในโซนล่างคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยค่ะทีมงานรออ่านทุกความเห็นเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ